บริเวณรอบๆกรุงโตเกียวครึมแล้วก็ฝนตกแบบนี้สถานการณ์ในแต่ละจุดเป็นยังไงแล้วก็ตอนนี้ชาวญี่ปุ่นเขารับมือกับอะไรกันบ้างนะคะอย่างที่บอกไปว่าพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสจะพัดขึ้นฝั่งญี่ปุ่นช่วงเย็นวันนี้นะคะตอนนี้ก็จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่แล้วก็มีพายุในพื้นที่ใกล้ๆกรุงโตเกียวส่วนเที่ยวบินยกเลิกไปแล้วมากกว่า 1,600 เที่ยวนะคะท่องเที่ยวคนไหนมีแผนเดินทางช่วงนี้เฝ้าระวังกันใกล้ชิดเลยนะคะโดยผลกระทบจากไต้ฝุ่นฮากิบิสค่ะส่งผลทำให้จังหวัดชิบะซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงโตเกียวฝนตกหนักพายุทอร์นาโดนี่สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนไป83หลังคือนอกจากบ้านเรือนโรงเรียนก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะคะและมีรายงานคนเจ็บที่ถูกส่งโรงพยาบาลไปแล้ว5คนแต่ว่ามีอาการแค่เล็กน้อยเท่านั้นส่วนบ้านเรือนมากกว่า 10,000 หลังคาเรือนเห็นว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยนะคะด้านสายการบินต่างๆก็ยกเลิกเที่ยวบินเป็นในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยกเลิกสายการบินภายในมากกว่า 1,600 เที่ยวแล้วก็มีสายการบินระหว่างประเทศอีกมากกว่า200เที่ยวทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นคาดการณ์อย่างนี้ค่ะว่าไต้ฝุ่นฮากิบิสจะพัดขึ้นฝั่งในช่วงบ่ายแก่ๆหรือว่าในช่วงเย็นวันนี้โดยลมกระโชกแรงความเร็วสูงสุดอยู่ที่216กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเป็นพายุลูกแรกนะคะที่ถูกจัดให้อยู่ในประเภทที่มีความรุนแรงมากคาดการณ์กันว่าจะทำให้เกิดฝนตกหนักที่สุดในรอบ60ปีรุนแรงปริมาณน้ำฝนนี่มากเหลือเกินนะคะเป็นพายุขนาดใหญ่จริงๆนะคะแล้วก่อนหน้านี้ก็คือมีความเร็วเกิน252กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ลดความเร็วมาแล้วนะคะ